เมื่อ 3,000 กว่าปีก่อนมีเจ้าชายอียิปต์คนหนึ่งสั่งทำโลงศพให้แมวของเขาไม่ใช่กล่องธรรมดาแต่เป็นโลงหินปูนขนาดเล็กที่มีภาพแมวนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องบูชามีอาหารมีเครื่องดื่มมีสัญลักษณ์ของชีวิตหลังความตายเหมือนเขากำลังบอกว่าถ้าโลกหน้ามีจริงขอให้แมวของฉันได้กินดีอยู่ดีและยังถูกรักเหมือนเดิมแมวตัวนั้นชื่อว่าทามิวเธอเป็นแมวของเจ้าชายทัตโมสพระโอรสองค์โตของฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่ 3 และควีนทีและเรื่องของทามิวอาจเป็นหนึ่งในหลักฐานที่ชัดที่สุดว่าสำหรับชาวอียิปต์โบราณแมวไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงแต่เป็นสมาชิกครอบครัวเป็นผู้เฝ้าบ้านและเป็นสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์รักมากพอจนอยากให้เขามีที่ทางแม้แต่ในโลกหลังความตายแต่ทามิวไม่ใช่แมวเพียงตัวเดียวที่ทำให้เราเห็นว่าความผูกพันระหว่างคนกับแมวเก่าแก่กว่าที่เราคิดมากเพราะในอียิปต์โบราณยังมีแมวชื่อเนเจมมีแมวที่ถูกวาดไว้ในสุสานของเนบามุนและมีเทพีบัสเทตที่ทำให้แมวกลายเป็นสัญลักษณ์ของบ้านการปกป้องและพลังลึกลับที่มนุษย์ยังรู้สึกกับแมวมาจนถึงวันนี้ก่อนอื่นทำไมอียิปต์ถึงให้ความสำคัญกับแมวขนาดนั้นคำตอบแรกไม่ได้เริ่มจากความศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะแต่มันเริ่มจากเรื่องง่ายมากอาหารอียิปต์โบราณเป็นสังคมที่พึ่งพาธัญพืชมีข้าวมีเมล็ดพืชมียุ้งฉางและเมื่อมีอาหารจำนวนมากก็มีหนูมีงูมีสัตว์รบกวนแล้วใครคือสิ่งมีชีวิตที่เดินเงียบมองเห็นในที่มืดได้ยินเสียงเล็กๆและจัดการหนูได้เก่งมากใช่ค่ะแมวพูดง่ายๆคือก่อนที่แมวจะกลายเป็นเทพเขาอาจเริ่มจากการเป็นหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยประจำบ้านไม่ต้องใส่เครื่องแบบไม่ต้องมีโต๊ะทำงานแค่เดินเงียบๆตอนกลางคืนแล้วทุกอย่างก็เรียบร้อยสำหรับคนยุคนั้นแมวไม่ได้แค่ช่วยจับหนูเขาช่วยปกป้องอาหารปกป้องบ้านและบางครั้งอาจปกป้องคนในบ้านจากหมูด้วยจากสัตว์ที่มีประโยชน์แมวก็ค่อยๆกลายเป็นสัตว์ที่คนรู้สึกว่าพิเศษกว่าสัตว์ทั่วไปเพราะเขาไม่เหมือนใครแมวไม่เชื่องแบบสุนัขไม่ทำตามคำสั่งง่ายๆไม่ประกาศตัวเสียงดังแต่เขาอยู่ตรงนั้นคอยสังเกตคอยเฝ้าบ้านและดูเหมือนรู้บางอย่างที่มนุษย์ไม่รู้ลองนึกภาพบ้านริมแม่น้ำไนล์ตอนกลางคืนแสงตะเกียงเล็กๆทุกคนในบ้านเริ่มหลับแต่มีแมวตัวหนึ่งนั่งอยู่ใกล้ประตูเขาไม่ได้พูดอะไรไม่ได้ขออะไรแต่แค่มีเขาอยู่ตรงนั้นบ้านก็ดูปลอดภัยขึ้นบางทีนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนอียิปต์รู้สึกว่าแมวไม่ใช่แค่สัตว์ในบ้านแต่เป็นผู้เฝ้าบ้านและจากผู้เฝ้าบ้านแมวก็ค่อยๆเดินเข้าไปอยู่ในโลกของความเชื่อหนึ่งในชื่อที่สำคัญที่สุดคือเทพีบาสเตตเป็นเทพีที่เกี่ยวข้องกับบ้านการปกป้องความอุดมสมบูรณ์ผู้หญิงครอบครัวและพลังของความอ่อนโยนในยุคหลังภาพของบาสเตตมักปรากฏเป็นแมวหรือผู้หญิงที่มีหัวเป็นแมวแต่สิ่งที่น่าสนใจคือบาสเตตไม่ได้มีแค่มุมนุ่มนวลเดิมทีเธอมีความเชื่อมโยงกับพลังของแมวใหญ่ความดุดันและการปกป้องซึ่งถ้าคิดดีๆก็เหมือนแมวในบ้านเรามากด้านหนึ่งนอนนุ่มๆทำตาใสเอาตัวถูขาแต่อีกด้านหนึ่งถ้าไม่พอใจเขาก็พร้อมประกาศทันทีว่าคืนที่นี้เป็นของฉันมือมนุษย์ถอยไปก่อนแมวเลยเป็นสิ่งมีชีวิตที่อียิปต์เข้าใจดีมากว่าเขามีสองด้านน่ารักแต่ไม่อ่อนแอเงียบแต่ไม่ธรรมดาตัวเล็กแต่มีพลังบางอย่างที่ทำให้มนุษย์ต้องเกรงใจและนี่อาจเป็นเหตุผลที่แมวถูกเชื่อมโยงกับบาสเตตเทพีที่ทั้งอ่อนโยนและปกป้องบ้านได้ในเวลาเดียวกันแต่เรื่องของแมวอียิปต์ไม่ได้มีแค่เทพเจ้าและรูปปั้นส่วนที่น่าสนใจกว่าคือแมวบางตัวมีตัวตนจริงมีเจ้าของจริงและบางตัวถูกจดจำมาจนถึงวันนี้ตัวแรกคือทามิวเป็นแมวของเจ้าชายทัตโมสเป็นพระโอรสองค์โตของฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่ 3ถ้าเขาไม่เสียชีวิตก่อนเขาอาจได้ขึ้นเป็นฟาโรห์แต่ประวัติศาสตร์จำเขาอีกแบบหนึ่งจำเขาผ่านแมวของเขาหลังจากทามิวตายเจ้าชายให้ทำโลงหินปูนขนาดเล็กสำหรับแมวตัวนี้โดยเฉพาะบนโลงมีภาพของทามิวนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องบูชามีของถวายมีอาหารมีเครื่องดื่มในความเชื่อของอียิปต์สิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ตายในโลกหลังความตายและนั่นทำให้เรื่องนี้สะเทือนใจมากเพราะมันเหมือนเจ้าชายไม่ได้มองทามิวเป็นแค่สัตว์เลี้ยงแต่เป็นชีวิตหนึ่งที่เขาอยากดูแลแม้หลังจากการจากลาถ้าเรามองด้วยสายตาของคนยุคนี้เราอาจเข้าใจความรู้สึกนั้นได้ไม่ยากเลย
เพราะคนที่เคยรักแมวจริงๆจะรู้ว่าเวลาน้องจากไปเราไม่ได้เสียแค่สัตว์เลี้ยงเราเสียเสียงเดินเบาๆในบ้านเสียมุมโปรดที่เคยมีเขานอนอยู่เสียสายตาที่เคยมองเราเสียสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่ทำให้บ้านรู้สึกมีชีวิตเจ้าชายทัดโมสอาจไม่ได้เขียนคำว่าคิดถึงแบบที่เราพูดกันวันนี้แต่โลงของทามิลก็คือคำบอกลาเป็นวิธีบอกว่าเธอเคยมีความหมายและฉันอยากให้เธอได้รับการดูแลต่อไปแต่ทามิลไม่ใช่แมวตัวเดียวที่ทำให้เราเห็นว่าชาวอียิปต์ให้ตัวตนกับแมวมากแค่ไหนยังมีชื่อหนึ่งที่น่ารักมากเนเจมแปลได้ประมาณว่าผู้น่ารักเจ้าหวานหรือสิ่งที่น่าพอใจชื่อนี้มักถูกพูดถึงว่าเป็นหนึ่งในชื่อแมวบ้านเก่าแก่จากโลกอียิปต์โบราณและแค่ชื่อนี้ก็ทำให้รู้สึกได้เลยว่ามนุษย์เมื่อหลายพันปีก่อนไม่ได้ต่างจากเรามากนักวันนี้เราตั้งชื่อแมวว่าวาฟเฟิลโมจิเจ้าก้อนถุงเงินคุณหนูเจ้าดื้อหรือบางบ้านอาจตั้งชื่อแมวว่าบอสทั้งที่เขาก็เป็นบอสจริงๆส่วนคนอียิปต์ก็มีแมวที่ชื่อว่าเนเจมเจ้าหวานเจ้าน่ารักมันเป็นรายละเอียดเล็กมากแต่ทำให้ประวัติศาสตร์ดูมีชีวิตขึ้นมาทันทีเพราะชื่อแมวไม่ใช่แค่คำเรียกมันคือวิธีที่มนุษย์บอกว่าเธอไม่ใช่แมวทั่วไปเธอคือเธอมีนิสัยของตัวเองมีมุมโปรดของตัวเองมีวิธีรักของตัวเองและมีที่ทางในบ้านหลังนี้แล้วมีแมวอีกตัวหนึ่งที่เราไม่รู้ชื่อแต่ภาพของเขาอยู่รอดมานานกว่า 3,000 ปีนี่คือแมวในภาพสุสานของเนบามุนเป็นขุนนางอียิปต์ในช่วงราชวงศ์ที่ 18 ประมาณ 1,350 ปีก่อนคริสตกาลในภาพผนังสุสานที่โด่งดังเนบามุนยืนอยู่บนเรือกำลังล่านกในบึงมีภรรยามีลูกมีต้นกกมีปลามีนกเต็มไปด้วยชีวิตของแม่น้ำไนล์และในฉากนั้นมีแมวตัวหนึ่งแมวกำลังกระโจนเข้าไปจับนกอยู่กลางกอปาปิรุสถ้าดูผิวเผินเหมือนเป็นแค่แมวช่วยล่าแต่จริงๆแล้วการที่แมวถูกวาดไว้ในภาพสุสานมันมีความหมายมากกว่านั้นเพราะสุสานอียิปต์ไม่ได้เป็นแค่ที่ฝังศพแต่เป็นพื้นที่ของความทรงจำและความหวังเรื่องชีวิตหลังความตายคนอียิปต์มักใส่ภาพของสิ่งที่อยากมีต่อไปภาพชีวิตที่ดีอาหารครอบครัวกิจกรรมที่รักและสิ่งสำคัญในชีวิตดังนั้นการที่แมวอยู่ในภาพนี้แปลว่าแมวไม่ได้เป็นแค่ของตกแต่งเขาเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่เนบามุนอยากเก็บไว้เราไม่รู้ว่าแมวตัวนั้นชื่ออะไรไม่รู้ว่าเขาเคยนอนตรงไหนไม่รู้ว่าเขาชอบให้จับไหมหรือเคยเดินตามเจ้าของในบ้านหรือเปล่าแต่เรารู้ว่ามีใครบางคนเลือกให้เขาอยู่ในภาพนั้นเลือกให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำที่ถูกวาดไว้บนผนังและรอดมาจนถึงวันนี้บางครั้งแมวบางตัวอาจไม่มีชื่อหลงเหลือแต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่สำคัญเขาอาจถูกจดจำผ่านภาพผ่านท่าทางผ่านการที่เขาเคยอยู่ตรงนั้นในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งพอมองรวมกันแมวในอียิปต์โบราณมีหลายบทบาทมากแมวเป็นผู้จับหนูผู้ไล่งูผู้เฝ้าบ้านแมวเป็นสัญลักษณ์ของบาสเทปเทพีแห่งบ้านการปกป้องและความอุดมสมบูรณ์แมวเป็นทามิลแมวของเจ้าชายที่ได้รับโลงของตัวเองแมวเป็นเนเจมเจ้าหวานเจ้าน่ารักที่ชื่อของเขายังทำให้เรารู้สึกถึงความเอ็นดูและแมวเป็นแมวของเนบามุนแมวไม่มีชื่อแต่ยังอยู่ในภาพสุสานมากกว่า 3,000 ปีนี่จึงไม่ใช่แค่เรื่องว่าอียิปต์บูชาแมวแต่เป็นเรื่องว่ามนุษย์ผูกพันกับแมวลึกแค่ไหนตั้งแต่สมัยโบราณเพราะแมวไม่ได้แค่มีประโยชน์เขามีบุคลิกมีความลึกลับมีระยะห่างมีความเงียบและมีวิธีทำให้มนุษย์รู้สึกว่าบ้านหลังนี้มีอะไรบางอย่างที่อบอุ่นขึ้นและหลายพันปีผ่านไปเราก็ไม่ได้ต่างจากชาวอียิปต์มากเท่าไหร่เราอาจไม่ได้ทำโลงหินให้แมวไม่ได้สร้างวิหารไม่ได้วาดแมวไว้บนผนังสุสานแต่เราทำสิ่งที่คล้ายกันในแบบของเราถ่ายรูปแมวไว้เป็นพันรูปทั้งที่เขานอนท่าเดิมเราซื้อของเล่นให้ทั้งที่เขาเล่นกล่องเราซื้อที่นอนให้ทั้งที่เขาไปนอนบนเสื้อผ้าเราคุยกับเขาเหมือนเขาฟังเข้าใจและบางทีเขาอาจเข้าใจจริงๆแค่ไม่อยากตอบเราเก็บรูปเขาไว้ในโทรศัพท์เหมือนคนอียิปต์เก็บเขาไว้บนผนังสุสานเราเรียกชื่อเขาด้วยความเอ็นดูเหมือนชื่อเนเจมเจ้าหวานในอดีตและเวลาเรามองแมวของตัวเองเราก็อาจเข้าใจเจ้าชายทัดโมสมากขึ้นเข้าใจว่าทำไมคนคนหนึ่งถึงอยากดูแลแมวของเขาแม้หลังจากวันที่ต้องจากกัน
สุดท้ายแล้วตำนานแมวอียิปต์อาจไม่ได้มีเสน่ห์แค่เพราะแมวเคยถูกมองว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่มันมีเสน่ห์เพราะมันทำให้เราเห็นว่าความรักที่มนุษย์มีต่อแมวไม่ใช่เรื่องใหม่เลยมันเก่าแก่มากเก่าพอๆกับบ้านกับครอบครัวกับความกลัวในความมืดกับความหวังว่าสิ่งที่เรารักจะยังอยู่กับเราในทางใดทางหนึ่งแมวอาจไม่เคยขอให้มนุษย์บูชาเขาแค่อยู่ตรงนั้นเดินเบาๆมองเงียบๆนอนใกล้ๆและค่อยๆทำให้บ้านของมนุษย์กลายเป็นบ้านที่มีหัวใจมากขึ้นแล้วแมวของคุณล่ะคะถ้าต้องเล่าให้คนอีก 3,000 ปีข้างหน้าฟังคุณอยากให้โลกจำเขาในฐานะแมวแบบไหนเป็นเจ้าหวานแบบเนเจมเป็นผู้เฝ้าบ้านแบบแมวอียิปต์เป็นเจ้านายประจำโซฟาหรือเป็นเทพประจำบ้านที่ทุกคนต้องยอมคอมเมนต์ชื่อแมวของคุณไว้ได้นะคะและเล่าให้ฟังหน่อยว่าถ้าแมวของคุณอยู่ในอียิปต์โบราณเขาน่าจะเป็นแมวสายไหนเพราะแมวทุกตัวอาจไม่ได้มีโลงหินไม่ได้มีภาพบนผนังสุสานแต่ถ้าเขาเคยถูกรักจริงๆเขาก็มีประวัติศาสตร์ของตัวเองอยู่ในหัวใจของใครบางคนเสมอ